มวันที่19 มีนา2569ป่ะวะหรือ68ฤดูกาลสุดท้าย2505ของปีฤดูกาลเก็บเกี่ยวสุดท้ายนี่คือเมืองแห่งหมอกของปางขอนของแท้นี่คือ 1,100 เราจะเข้าไปให้เห็นเลยว่าวันเนี้ยเราได้เมล็ดกาแฟมาหลายกิโลอยู่ก็คือ Misty Mountain เนี่ยหมอกแบบหมอกจริงๆจังๆบอกเลยว่านี่เลยคือความเรียวตอนนี้เรากำลังขึ้นไปโครงการเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าโอ้เฮี้ยนี่คือแม่งหนาวจริงเว้ย12 องศาจะบอกว่าเอธิโอเปียยังไม่หนาวขนาดนี้เลยช่วงเนี้ยแล้วก็ปานามาก็ประมาณนี้แต่ที่นี่หนาวกว่าตอนนี้ที่นี่หนาวกว่าปานามาและหนาวแล้วอากาศชื้นมากแล้วไม่ได้เตรียมตัวพอหาพี่ภูอุ้ยร้อนพี่ร้อนอะไรเล่าดูหมอกสิครับไม่เห็นอะไรเลยฉะนั้นผมมันต้องตั้งชื่อรถนี้ว่าปางขอน Misty Valley รถวันจะเป็นรถที่ processing ในฤดูกาลที่แม่งมีหมอกเยอะที่สุดเฮียดิฟเฮียดิฟ พี่ภูบอก เชี่ย พี่ภูบอกว่าทางสบายถนนไม่ ทางสบายถนนไม่ลื่นไม่เละโอ้โหทุกปีอ่ะมันเผชิญความหนาวขนาดนี้มันเผชิญแต่ปีเนี้ยไม่เคยเจอหมอกเยอะขนาดนี้มาก่อนปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่มีหมอกเยอะโอ้เฮียเกือบโดนนี่คือบรรยากาศของ harvesting สุดท้ายตอนแรกนึกว่าจะร้อนโอ้โหฝุ่นหลอกดาวเก็บกาแฟในความหนาวขนาดเนี้ยมันดุเดือดขนาดไหนบอกว่าใช่ครับบางทีกาแฟไทยรสแพงก็มีรสถูกก็มีรสแพงเนี่ยมันจะมีผลอะไรเราจะสร้างความเข้าใจให้รู้ว่ารสแพงมันไม่ได้แพงเพราะว่าค่าแรงมันแพงอย่างเดียวแต่ต้องเข้าใจว่าเพราะมันหนาวมากอ่ะมันจะเก็บได้แต่ละเม็ดอ่ะเกิดจะเก็บได้แต่ละอันอ่ะรสที่พิเศษที่ทำแบบไมโครรสหรือรสเล็กๆเนี่ยมันควรค่ากับการที่ช่วยกันซัพพอร์ตช่วยกันและต้องดีนะแต่ต้องดีจริงๆช่วยกันซัพพอร์ตช่วยกันทำให้มันแบบรู้ว่ามันมีมูลค่าแล้วอากาศอย่างเงี้ยนะหมักกาแฟสบายเลยโอ้โหบอกเลยถ้าอากาศอย่างนี้สัก 4-5 วันนะหมักกาแฟแบบโคตรดีเราจะทำ wash floral แล้วก็ natural extended fermentation เราทำ2รสก็คือเราทำ wash 1เป็น very clean wash แต่มีใช้กระบวนการหมักของ JH processing แล้วก็ทำ natural control fermentation ที่มีการใช้ที่เขาเรียกว่า extended แต่เราจะใช้ยีสต์กับแบคทีเรียที่ isolated มาแล้วมาทำให้กาแฟเนี่ยมีความคอมเพล็กซ์มากขึ้นวันนี้เราจะพาทุกคนที่ติดตามไปเข้าในสวนกาแฟในวันที่หมอกมาหนาๆที่สำคัญก็คือมันก็ตอนนี้เรามีร้านกาแฟที่ทรงวาดเราก็อยากจะให้คนได้เห็นว่าคนที่ดื่มกาแฟปางขอนเนี่ยหรือซัพพอร์ตกาแฟไทยบางตัวที่เขากำลังพัฒนาเนี่ยเราอยากจะเป็นตัวกลางตัวสื่อหน้ากูมาแล้วมาแล้วมันจะเป็นตัวสื่อให้ว่าการพัฒนากาแฟไทยการซัพพอร์ตกาแฟไทยในเชิงลึกเนี่ยมันทำประมาณไหนนี่เรามีขบวนการหมักมาซัพพอร์ตแล้วเราก็ต้องซัพพอร์ตในการขายด้วยโอเคเราได้ถึงสวนแล้วคือจุดประสงค์หลักของวันนี้ก็คือเรามาทำหมักฤดูกาลสุดท้ายนี่คือ Misty Mountain of Thailand หวานมากแต่เมือกน้อยนะแสดงว่าก่อนนั้นเนี่ยแดดแรงเนาะเวลาเรากินกาแฟเนี่ยแล้วเรารู้ว่าเมือกมันน้อยเนี่ยหมายความว่ามันโตเร็วเกินคือมันโดนแดดโดนอากาศร้อนมันเจริญเติบโตเร็วเกินเมือกหนาๆมันจะเข้าช่วงสิ้นธันวาเข้ามกรานะพี่ภูเนาะเมือกหนามันก็จะหวานเพราะว่าความกดดันความอากาศความกดดันอากาศในโอ้โหฉ่ำเลยมืดมากตอนนี้ก็วันนี้พามาสำรวจแล้วดูการสุดท้ายโอ้โหนี่เม็ดแตกเขาเรียกว่า split open เนี่ยส่วนมากเม็ดแตกเนี่ยเราจะเก็บได้นั้นเราต้องไปทำ wash ทันทีแต่เม็ดดำนี่ทำไม่ได้นะเม็ดดำนี้แต่เม็ดดำก็มีราคานะเห็นอย่างนี้เม็ดดำมีราคานะ80 บาทนะ80 กว่าบาทละช่วงนี้เขาเก็บเป็นอากาศอย่างนี้เนาะวันนี้เนาะใช่ครับฉะนั้นล็อตนี้คือล็อตพิเศษแต่มันน้อยมากที่จะเจออากาศอย่างนี้นะพี่ภูเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำมาถ่ายตอนเก็บอีกรอบนึงจะได้เห็นว่ากว่าเราจะได้เมล็ดกาแฟแต่ละรอบแต่ละครั้งแม่งไม่ง่ายเลยปีนี้เราได้ทำสมาร์ทฟาร์มมิ่งเชียงใหม่แล้วปางขอนนี่เริ่มมาอยู่ในเลเวลที่แบบดีมากๆแล้ววันนี้จะคุยเรื่องการตากกับพี่ภูอีก1 รอบพี่ภูเขาไปเสียตังค์ทำห้องตากของเขาอีกแล้วเนี่ยคือผลผลิตปีหน้าสิ้นปีในปีนี้เราแบบของดีเลยของเฟี้ยวโอ้โหเป็นแดงเยอะว่ะแดงเถือกเต็มไปหมดเลยที่อื่นนี่ไม่เหลือแล้วนะกาแฟพี่ที่อื่นไม่เหลือแล้วเชียงใหม่ไม่เหลือแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยลูกเงี้ยลูกเพจมันสัก100 คนนะมันไล่เก็บเนี่ยมือแข็งอะสปลิตโอเพนหมดนะ
โคตรหวานเมือกหนาด้วยจริงๆวิดีโอเนี้ยคือเราอยากจะให้คนอ่ะไม่ได้แค่แบบซื้อกาแฟอยากจะให้คนมาแบบมาเที่ยวอ่ะจริงๆนี่เรามีโฮมสเตย์เยอะนะพี่ภูเนาะที่เนี้ยไม่ใช่แค่ของพี่ภูนะมีหลายๆเจ้ามีโฮมสเตย์มีจิปาถะอยากให้คนนึกถึงดอยเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยไม่ใช่แค่นึกถึงกาแฟหรือแบบมาเที่ยวอะไรเงี้ยแบบอยากให้แบบนึกถึงเรื่องโฮมสเตย์มาพักผ่อนด้วยนี่ให้ดูน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเดือน 5น้ำผึ้ง100 วันที่นี่ก็ออร์แกนิกอุดมสมบูรณ์โดยปริยายแล้วก็อันนี้คือเวลาคนเก็บกาแฟเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนี้เองเอาตัวเองผูกกับต้นไม้แล้วก็เด็ดมาแล้วก็ใส่นี่แล้วค่อยเก็บใส่กระเป๋าเป็นเหมือนกระจาดหรือเป็นตะกร้าอีกทีหนึ่งเราก็มีหน้าที่ทำของเราทำให้ดีที่สุดคนเก็บเขาก็เก็บมาคนหมักก็หมักให้ดีที่สุดทีนี้ในการขายของแต่ละรอบที่เราขายแต่ละล็อตเนี่ยเราก็มีกระบวนการหมักหลายๆแบบปีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะหมักแบบไหนบ้างในปางขอนเอสเปรสโซ่เบสปางขอนเนี่ยฮันนี่เนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วถ้าเกิดเป็นฟิลเตอร์เนี่ยต้องเป็น wash floral เท่านั้นแต่ถ้าเป็นกาแฟเอาไปเบลนด์หรือก็เป็นกาแฟแบบ natural extend เนี่ยก็ดีนะดีมากๆเลยตอนนี้เราก็ตื่นแล้วเราก็เตรียมตัวคัดกาแฟต่ออยู่บ้านพี่ภูเชี่ยโคตรหนาวอ่ะเดี๋ยวไปคัดช่วยพี่ภูเราช่วยพี่คัดเม็ดกาแฟเพราะว่าเม็ดเขียวเยอะเกินกาแฟก็สูงเม็ดก็เขียวเหมือนราคากาแฟนะสูงเม็ดก็เขียวเดี๋ยวทำกาแฟกินก่อนวันนี้กินกาแฟอะไรวะเอลเพอร์กามิโนจริงๆแล้วอยู่บ้านปางขอนเนี่ยเบื่อกาแฟปางขอนมากเพราะว่ากินแม่งทุกวันตอนอยู่ร้านทรงวาดนี่เวลาแต่ละปีแต่ละเดือนเรามีส่งอันนี้เอสเมลดามาให้พี่ภูนี่แหละมาครับไอซ์ปานามาเกชาเฟี้ยวมากเอลเพอร์กามิโนแก้วโอ้ยนี่แหละกาแฟยามเช้าวันนี้เราทำวิธีการหมักแบบโอเพนแทงแล้วกันคือเนี่ยฤดูกาลสุดท้ายจริงๆของการหมักไม่ใช่ไม่มีกาแฟเก็บนะแต่มันหมดฤดูกาลแล้ว1อากาศหนาว2กาแฟคุณภาพก็เป็นฤดูท้ายฤดูกาลไม่ได้ดีขนาดนั้นก่อนนั้นเนี่ยมันร้อนมากเมือกมันน้อยแล้วน้ำตาลมันน้อยเราก็เลยควรทำเป็นวอชเราก็จะหมักแบบโอเพนแทงแล้วก็ใช้ยีสต์กับแบคทีเรียที่เราเตรียมไว้เนี่ยมา enhance ความ complex อีกมุมหนึ่งก็คือเราจะทำเป็น fully wash แบบใช้ยีสต์กับแบคทีเรียเพื่อกัดกินพวกมิวซิเลตก็คือพวกเมือกเนี่ยออกไปให้เยอะที่สุดเพื่อใช้น้ำให้น้อยที่สุดในการล้างตอนสุดท้ายอย่างนั้นเนี่ยกาแฟที่ถูกหมักค้างคือเพราะมันหนาวเกินเราหมักไม่ได้ใช่ปะมันก็จะมีกลิ่นหมักหมมเหมือนว่ากลิ่นหมักเพราะว่าเป็นแชมเปญเป็นไวน์นี่เราก็ต้องมาทำวอชเพราะถ้าเกิดเราใส่ถังแล้วหมักไปอีกรอบนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นโอเวอร์เฟอร์เมนเทชันเราเลยมาทำเป็นฟูลลี่วอชแทนเพราะมันถูกหมักมาในถุงแล้วเพราะด้วยความสภาพอากาศเมื่อวานเราไม่สามารถหมักได้เพราะมันหนาวเกินปกติแล้วเนี่ยเราจะมาหมักกาแฟเนี่ยธันวามกรากุมภาแต่พอมีนาเข้าเมษาเนี่ยมันจะร้อนมันจะต้องหาวิธีการหมักอีกแบบหนึ่งแต่อยู่ดีๆฟ้าฝนเหมือนจะเป็นใจหรือเปล่าหรือไม่เป็นใจหนาวขึ้นมาทันทีพายุเข้าเชียงรายอากาศดันหนาวเชอร์รี่เด็ดมาแล้ววันครึ่งเกือบ2 วันทีนี้ขบวนการหมักมันก็เริ่มต้นในเมล็ดกาแฟเชอร์รี่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาใส่ถังหมักอีกทีเนี่ยบางทีแบคทีเรียที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะไปแบบทำปฏิกิริยากับเมล็ดที่ไม่ดีเนาะมันก็จะเป็นทำให้มีกระบวนการ over fermentation หรือเป็นแบคทีเรียที่กัดกินน้ำตาลหรือกินแบคทีเรียที่ดีไปทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราทำ wash open tank แล้วเรามีเยอะเรามีประมาณ600 กว่ากิโลปกติแล้วเราจะเอาเชอร์รี่ไปหมักก่อนแล้วค่อยมาสีออกแล้วค่อยเอามาตากเป็น wash แต่รอบเนี่ยเราเลยทำทีเดียวเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่สำคัญก็คือเป็นการ adjust ให้เกษตรกรในภาคพื้นที่หรือทุกคนให้เรียนรู้ว่านี่เราเรียกว่า open tank เพื่อให้ขบวนการเนี่ยเป็นหนึ่งในกระบวนการที่1ลดต้นทุนให้มากที่สุดแล้วก็หมักได้เยอะๆ2ก็คือเป็นการคุมคุณภาพที่ดีทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกเนี่ยมา cover ทั้งหมดแล้วเราก็ควบคุมอุณหภูมิในการที่ว่าตอนนี้มันหนาวมากเราเอาพลาสติกใสมาวางก่อนแล้วพลาสติกนำมาคุมแล้วอากาศบนดอยตอนนี้มันแค่11-12 องศาในอีกประมาณสัก 5-6 วันฉะนั้นมันก็จะสามารถอยู่ตรงนี้ได้มันเป็นการประหยัด
พื้นที่1ประหยัดแรงงาน2แล้วก็สามารถทำคุณภาพให้ดีขึ้นได้ไปอีกเลเวลหนึ่งเนาะนี่คือฤดูกาลสุดท้ายจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดปกติแล้วอะเวลาเราหมักกาแฟเราจะแบบว่ามีการหมักแบบแอนนาโรบิกมีการหมักแบบว่าล้างเชอร์รี่ให้ดีค่อยๆผสมยีสต์กับแบคทีเรียที่เราเตรียมไว้จะมีกระบวนการหมักแบบ JH processing หรือ control temperature fermentation หรือเป็น CTF แต่เนี่ยด้วยกระบวนการที่แบบว่าเข้ากระบวนการฤดูกาลสุดท้ายเราเลยต้องทำเป็นแบบที่เมื่อกี้แบบเป็น wash 1แบบก็คือเป็น wash แบบ open tank และควบคุมโดยการที่เราใช้ถังพลาสติกcover ไปแล้วก็เอาน้ำเทข้างบนเดินมาให้ดูแล้วก็เอาน้ำเนี่ย submerge ไปข้างบนเพื่อ1ลดอุณหภูมิข้างใน2เพื่อเหมือนว่าเป็น cover sheet ให้เป็น anaerobic ให้เยอะให้คือทำให้มันเป็นเหมือน anaerobic stage ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือเอาน้ำปิดไว้ไม่ให้อากาศออกมาเนาะแต่ถ้าเกิดเราใส่ถังเนี่ยนี้น่าจะสัก4ถังได้แล้ว4ถังคือกว่าจะยกเข้ายกออกกว่าจะล้างอีกกว่าจะเอาไปตากคือมันเหนื่อยมากเราเลยต้องมีการปรับแต่ละพื้นที่เราหมักกาแฟแล้วมีการปรับตัวแล้วก็ปรับให้เข้ากับเกษตรกรเพราะณปัจจุบันเนี่ยกาแฟ specialty coffee เนี่ยถามว่าคนข้างล่างบริโภคเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นแต่มันไม่ได้ทำง่ายนะไม่ใช่เกษตรกรทุกคนจะสามารถทำได้แล้วไม่ใช่ว่าสามารถจะทำได้เงินบางครั้งเนี่ยทำออกมาเนี่ยราคาข้างล่างเขาก็ไม่ได้สู้ราคาข้างบนก็โอ้โหอากาศเย็นน้อยกว่าเมื่อวานเราได้เห็นบรรยากาศวิวที่สว่างขึ้นเราก็จะได้เห็นการเก็บเกี่ยวการเก็บเมล็ดกาแฟแล้วก็การเดินทางของกาแฟที่มาจากต้นจนมาถึงการหมักแล้วก็จนไปถึงวิธีการคั่วจนมาถึงวิธีการเสิร์ฟนี่คือหนึ่งอย่างที่เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะว่าจริงๆแล้วผลิตทุกคนก็โอ้เฮ้ยเคอรี่นี่อาทิตย์หนึ่งขึ้นครั้งหนึ่งนะผมมานี่นะปี2016เข้า17ปีที่9ที่ขึ้นลงปางขอนสมัยก่อนอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมก็จะบินจับแบบออสเตรเลียจากเมลเบิร์นมาไทยแล้วไทยก็มาเชียงใหม่แล้วเชียงใหม่ก็ขึ้นมาปางขอนสมัยก่อนไม่รู้หรอกวิธีการหมักแบบไหนทำอะไรพอผ่านไปประมาณ 3-4 ปีแรกเราก็จะเรียนรู้เรื่องการหมักเรียนรู้เรื่องการปลูกแล้วก็ทุกปีเราจะมาใช้ชีวิตอยู่บนปางขอนอย่างน้อย2 อาทิตย์1-2 อาทิตย์แล้วแต่ทุกๆครั้งที่มาเนี่ยเราก็จะพยายามจะเรียนรู้ในการหมักในการตากในการปลูกมากขึ้นเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนนี้ปี2521เข้า22เนี่ยผมก็ได้เริ่มเดินทางไปฟาร์มกาแฟโคลอมเบียปานามาเอธิโอเปียจิปาถะหลายที่กัวเตมาลาฮอนดูรัสคือไปเพื่อเราจะได้เรียนรู้ว่าประเทศที่เขาหมักกับประเทศเขาปลูกกาแฟก่อนหน้าเราเขาทำอะไรกันบ้างแล้วเราจะมาปรับใช้กับการทำงานในฟาร์มเมืองไทยได้ยังไงบ้างเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทำเรื่อยๆมาแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆมาวันที่2กาแฟสิ้นฤดูกาลพอดีน่าจะมีเม็ดเขียวปะปนเยอะแห้งคาต้นเยอะเลยเนาะใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลอยน้ำอยู่ดีคัดเอาเม็ดแดงเราคัดเอาแต่เม็ดแดงออกเพราะว่าคือถ้าเกิดเราไม่เด็ดเม็ดดำออกเนี่ยตัวที่จะต้องมาแตกออกมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ขึ้นในรอบฤดูกาลหน้าก็คือเขาจะใช้เวลาฉะนั้นเขาเลยต้องเด็ดทุกเม็ดไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้นมาใหม่สมัยก่อนเนี่ย6 ปีที่แล้วนะเคยคุยพี่ภูว่าไงรู้ป่ะโหพี่ภูนี่ทำเป็นลานให้คนมานั่งกินกาแฟฟังเสียงนกแล้วก็ดูนู่นดูนั่นดูนี่แต่ตอนนี้ไม่ได้ละมันไม่มีคนมาถึงบอกว่าถ้าวิดีโอนี้หรือซัมติงนี้ออกไปเนี่ยหวังว่าจะมีคนแบบอยากมาที่นี่บ้างเพราะมันสวยจริงๆนะมาปางขอน2 วันเหมือนยืดชีวิตไปประมาณ2 ปีอะคืออากาศอาหารทุกอย่างมันดีมากจริงมาปางขอนเนี่ยไม่ได้มาแค่กาแฟนะผมว่ามันเหมือนมาพักผ่อนอาหารอร่อยอากาศดีแล้วก็ธรรมชาติที่นี่ยังแบบเราได้ยินเสียงนกมีกระรอกมีอากาศที่ดีมากๆแล้วที่สำคัญก็คือมันร่มรื่นโครงการเนี่ยคือโครงการสถานีพัฒนาเกษตรกรในที่ราบสูงตามพระราชดำริซึ่งพี่ภูแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่แบบเป็นข้าราชการเนี่ยก็ขึ้นมาดูแลตรงนี้เพื่อเราให้เป็นสวนตัวอย่างโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยมีต้นไม้ใหญ่คุมต้นไม้เล็ก
เพื่อให้ผลผลิตดีไม่โดนแดดอย่างเต็มร้อยแต่ก็มีข้อเสียก็คือต้องพรวนดินบ่อยๆเพราะว่าโดนแดดไม่เยอะปางคอนเนี่ยมีอะไรมากกว่าแค่กาแฟเยอะอยากให้ทุกคนได้แบบมีโอกาสได้มา เดินไปดูพี่ๆเก็บกาแฟคือเก็บกาแฟฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยปกติมันจะร้อนคือการทำกาแฟในฤดูกาลเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรทรมานและแรงงานหนุ่มๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะมีแต่คนอายุแบบเยอะขึ้นคือเราอยากจะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยให้คนได้รู้จักมากขึ้นอยากให้คนขึ้นมาเที่ยวอยากให้คนขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องแบบมีทริปมีอะไรมันมีโฮมสเตย์มันมีคนพร้อมจะดูแลมันมีพี่ภูมีครอบครัวมะมีบ้านนั้นบ้านนี้คือเขาพร้อมทุกคนพร้อมจะดูแลอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าที่นี่เป็นหนึ่งในเดสติเนชันที่มาเที่ยวได้ของเมืองไทยเนาะเฮ้ยไปดิเก็บนี่แล้วเรายุคใหม่นะการเก็บกาแฟในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเอธิโอเปียเพราะบางทีบางประเทศเนี่ยเขาเป็นแฟลตแลนด์ก็คือแบบบ้านเราเป็นภูเขาแบบภูเขาอ่ะมันปลูกบนภูเขามันเลยทำให้การเก็บเกี่ยวเนี่ยลำบากฉะนั้นหาคนที่มาช่วยเก็บกาแฟเนี่ยก็เหนื่อยก็ลำบากบราซิลเนี่ยเขาจะมีรถเนี่ยขับผ่านแล้วก็เด็ดเมล็ดกาแฟแต่ทีเนี้ยบ้านเราเนี่ยคือใช้ human power ต้นทุนของกาแฟมันเลยสูงกว่าปกติเลยถามว่าทำไมกาแฟไทยถึงแพงมันก็มีแพงมีถูกไม่ใช่งานง่ายเลยครับเก็บกาแฟเนี่ยบอกเลยนะกว่าจะได้ให้ดูเนี่ยถึงฤดูกาลพรุนนิ่งมันก็มีการตัดกิ่งออกด้วยคือตอนนี้กาแฟเยอะมากแต่เก็บไม่ทันเพราะว่าคนเก็บมาให้มีอันเนี้ยอาจจะเป็นเจนแรกเลยซ้ำเจน2ก็เป็นพี่ภูเจน3ก็คือเป็นมีบุญและมีโชคเริ่มเย็นนะตอนนี้ต้องรีบเร่งเก็บปัญหาที่บอกอะไม่มีคนเก็บเป็นงานใช้แรงงานนะได้1กระถางก็ต้องมาใส่ถุงกระสอบ1กระถางถุงกระสอบก็มีพวกหนุ่มๆมายกไปวิธีของการนะเสร็จปุ๊บก็แว้นมอไซค์ไปข้างนอกไปเตรียมใส่บนรถคือจะได้กาแฟแต่ละเนี่ยมันเหนื่อยจริงนะเว้ยการยั่งยืนนี่แท้จริงก็คืออย่างที่บอกว่าทุกฝ่ายคนปลูกคนซื้อคนคั่วคนกินเนี่ยรู้เรื่องความลำบากความเหนื่อยและกำหนดราคาให้มันดีกว่านี้มันก็น่าไปต่อกันได้แล้วมันจะได้อยู่กันยาวๆปัญหาของเมืองไทยก็คือคุณภาพกาแฟที่ไม่ใช่สายพันธุ์หลักด้วยก็จะมีความฝาดความขมอยู่บนลิ้นฉะนั้นกระบวนการหมักที่มาสอนที่มาทำในระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาแต่เป็นทั้งเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมันทำให้ตรงนี้ดีขึ้นก็คือลดความขมความฝาดไปแล้วก็ทำมูลค่าให้มันสูงขึ้นแต่มูลค่าสูงใช่ว่าจะขายได้เสมอไปในเมื่อไม่สามารถขายกาแฟที่ทำพิเศษขึ้นมาได้ในราคาที่400กว่าบาท500เงี้ยต่อกิโลนึงเนี่ยก็หันไปทำกาแฟดำแล้วกันก็คือเอากาแฟให้มันแห้งๆเก็บมาแล้วตากไปก็ส่งขายเขาไปทำกาแฟ3 in 1เข้าใจไหมคือสถานการณ์มันบีบบังคับคือสู้เอาเม็ดกาแฟดำเนี่ยแห้งคาต้นอย่างเงี้ยกิโลละ80 บาทเอาไปขายก็ได้เงินหลายหมื่นแล้วแล้วนี่คือขายทั้งอันนี้เลยนะเขาก็เอาไปทำแบบเป็นคั่วเข้มคั่วลึกคั่วไม่ไหม้แล้วไปทำเป็น3 in 1เนี่ยพวกเนี้ยซื้อไปบอกยี่ห้อไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันยี่ห้อไหนซื้อไปเนาะฉะนั้นมันพูดยากมากว่าการที่จะทำกาแฟพิเศษหนึ่งอันเนี่ยมันใช้ทรัพยากรทางคนและความรู้แล้วก็จิปาถะจริงๆไอ้ที่ตรงใบพวกเนี้ยมันไม่ใช่เชื้อรานะมันยีสต์ธรรมชาติเราเอาไปไอโซเลตได้แล้วก็เอามาแบบว่ามาหมักต่อได้เพราะซึ่งมันก็ดีอย่างที่บอกว่าเราอยากจะ educate ลูกค้ามากขึ้นว่าจริงๆแล้วกาแฟไทยที่มีกระบวนการหมักที่ดีมันจะมีราคาสูงขึ้นเพราะว่าแรงงานเป็นปัจจัยหลัก2ก็คือตลาดที่รองรับบางทีคนไทยเองจะไปซื้อกาแฟต่างชาติที่แบบถูกขึ้นมาหน่อยมาใช้ก็เพราะว่า1เรื่องราคาแต่เราทำอะไรไม่ได้ในเมื่อค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราสูงเราก็ต้องทำเป็นตามกฎระเบียบไม่งั้นเขาก็ไม่มาเก็บหรอกถ้าไม่ได้ค่าแรงตามที่เขาถูกกำหนดไว้ใช่ไหมอย่างนี้ก็แห้งคาต้นละนี่โอ้โหของดีกิโล80 บาทนะพอฝนตกปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกว่าสปริตเชอร์รี่เขาเรียกว่าเชอร์รี่มันจะสปริตพวกเนี้ยอย่างเมื่อวานคือเราไปทำวิธีการหมักแบบ wash processing ก็คือเอาไปปอกเปลือกออกแล้วก็ไปหมักเราก็หวังว่าหลังจากนั้นเราเผยแพร่วิดีโอพวกนี้ไปเนี่ยมันจะได้แบบว่าให้คนทำธุรกิจกาแฟหรือคนบริโภคกาแฟเนี่ยจะเห็นว่าการพัฒนากาแฟมันพัฒนาแค่ข้างบนดอยไม่ได้เนาะมันต้องพัฒนาผู้บริโภคด้วยคือตราบใดผู้บริโภคที่ยังคงคิดว่าการกาแฟคั่วเข้มแล้วใส่นมข้นมันคือกาแฟจริงๆซึ่งมันก็ไม่ผิดมันคือ culture จะเป็นเอสเย็นจะเป็นกาแฟแบบเวียดนามใส่นมข้นเนี่ยมันไม่ผิดนะมันเป็น culture แต่อยากพัฒนากาแฟให้มันเป็นอีกขั้นนึงอีกสเต็ปนึงอีกเลเวลนึงให้เป็นเหมือนแบบว่า specialty หรือ semi specialty เราก็ต้องพัฒนาผู้บริโภคควบคู่ไปด้วยไม่ใช่แค่พัฒนาคนทำข้างบน
ถ้าผู้บริโภคยังคงคิดว่ากาแฟกลิ่นกาแฟคือการที่คั่วเข้มๆไม่ไหม้เนี่ยคือกาแฟเปรี้ยวคือกาแฟบูดกาแฟเปรี้ยวคือกาแฟไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องอธิบายลูกค้าเนาะแล้วคือ education เนี่ยคือ educate เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของทุก segment ของธุรกิจเราก็หวังว่าเราจะ educate ลูกค้าผ่านหน้าร้านผ่านกาแฟผ่านโซเชียลมีเดียของเราในแต่ละ segment เราอยากให้ทุกคนที่ทำธุรกิจเนี่ยช่วยกันให้ความรู้ลูกค้าให้ความรู้ทุกคนเพื่อให้วงโคจรของกาแฟในประเทศไทยเนี่ยมันโตขึ้นเพราะว่ามันสำคัญมากเพราะว่ากาแฟไทยเนี่ยทำไมถึงบอกทำไมไปซื้อกาแฟไทยทำไมต้องซัพพอร์ตกาแฟไทยถ้าไม่มีต้นกาแฟเนี่ยมันก็จะไม่มีป่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทั้งพื้นที่มันเป็นเขาหัวโล้นหรือปลูกฝิ่นปลูกอย่างอื่นถ้าไม่มีป่าก็จะมีควันพิษจะมีการเผาไหม้เผาอ้อยเผาป่าเผาหญ้าเพื่อไปปลูกอย่างอื่นถ้าไม่มีคนทำกาแฟอยู่บนดอยก็ไม่มีอากาศดีๆอยู่ข้างล่างต้นน้ำก็เน่าแม่น้ำปิงวังยมน่านก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอากาศในเชียงใหม่เชียงรายรวมไปถึงกรุงเทพก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าเราไม่มีป่าเพื่อจะผลิตอากาศบริสุทธิ์เราอยากให้อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ยิ่งมันพัฒนาได้ทั้งซิสเต็มทั้งคนกินทั้งคนซื้อทั้งคนขายเราหวังว่าจะมีคนเข้าใจในสิ่งนี้มากขึ้นแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาตรงนี้ก็คือจะเป็นภาครัฐภาคอะไรก็ได้เพราะจริงๆแล้วไม่มีป่าบนภูเขาไม่มีต้นกาแฟบนภูเขาเราก็จะมีแต่มลพิษแค่นี้เลยนี่คือเอมหลักๆในอนาคตที่วางแผนว่าเราจะพัฒนาตรงนี้เพื่อให้มีอากาศที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้โดยผ่านทางโน้ตฮาวของเรา knowledge ของเราเพื่อพัฒนาให้มันยั่งยืนจริงๆ